สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาเซลนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เด้อตำสาหร่ายทะเลขาวหมูยอเพื่อนจ๋าผักแก้มแล้วก็มีผักบุ้งหลังบ้านเพื่อนจ๋าแล้วก็มะเขือเทศน้อยกว่าใจเอาประดับให้มันสวยๆเพื่อนจ๋ามาเด้อจัดเลยจ้ามาคำแรกแซ่บขออนุญาตใช้มือกับใช้ช้อนส้อมมะเขือขาวหมูยอเพื่อนจ๋าเอาไปทอดแล้วแซ่บมะกอกเพื่อนจ๋าแซ่บถูกไหมเพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันนะจ๊ะมาจ้ามาจ้าแซ่บมะกอก3 ลูกเพื่อนจ๋ามะกอก3 ลูกมะนาว3 ลูกมะเขือเทศไม่นับชอบกินเปรี้ยวกรุบมะเขือขาวชอบมากดอกไม้สีเหลืองคนข้างบ้านแอบดูหมูยอเพื่อนจ๋าแซ่บมะเขือม่วงสาหร่าย
สาหร่ายสุดยอดสาหร่ายแซ่บเราจะมากรอกเหมือนได้แซ่บแซ่บเพื่อนจ้ะวันนี้อยากใส่ดอกไม้สีเหลืองเพื่อนจ้าดอกไม้ปลูกไว้เพื่อนจ้าปีกายนี่มันออกดอกไหมมากไหมสวยดีเนาะสีเหลืองมันหล่นไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรดอกยังโมโหเพื่อนสวยอ่ะสีเหลืองมะกอกก็3 ลูกโอ้โหเพื่อนๆจ้ะแซ่บมากมันเข้ากันสาหร่ายทะเลขาวมีประโยชน์มากเหมือนจะหาสั่งกันเด้อเพื่อนในเฟซเด้อในเฟซอร่อยปกติหมูยอจะแบบจะลวกเพื่อนจ้าแต่วันนี้มาลวกทอดเอาชอบทอดหมูยอเน้นจับเสือขาวแมลงวันมาละเครื่องเยอะเหมือนกันมะเขือเทศเล็กอร่อยชอบคล้ายๆมะเขือเทศราชินีแต่ไม่ใช่ด้วยเหมือนกันตำมะฮุงแสบเพื่อนนี่แมลงวัน
โอ้โหสุดยอด พริกเหมือนไม่เผ็ดนะจ๊ะแต่เผ็ดนะจ๊ะแมลงวันปลอมจักรจีเพื่อนจ๋าหมดละเดี๋ยวไปเรียนหลังกล้องเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเวลามันจะนานเกินเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเด้อโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาซับเด้อค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ